สวัสดีค่ะพบกับ Easy Food by ชยาอีกครั้งนะคะ วันนี้มาชวนทุกคนทำเค้กกล้วยหอมค่ะเค้กกล้วยหอมสูตรนี้รับประกันความนุ่มฟูแล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยนะคะไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราเตรียมกล้วยหอมค่ะโดยใช้กล้วยหอมสุกงอมมากๆเลยนะคะสุกงอมแบบดำๆเลยค่ะจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะแล้วก็ใช้ช้อนส้อมบดกล้วยหอมให้ละเอียดค่ะบดกล้วยหอมให้ละเอียดแล้วก็เละประมาณนี้นะคะจากนั้นก็บีบน้ำมะนาวเล็กน้อยค่ะราดไปบนกล้วยหอมแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อช่วยให้กล้วยไม่ดำนะคะจากนั้นค่ะให้เราไปเตรียมแป้งค่ะใส่แป้งเค้กบนที่ร่อนค่ะเบกกิ้งโซดาค่ะผงฟูค่ะตามด้วยเกลือค่ะจากนั้นให้ร่อนของแห้งนะคะรวมกันใส่ภาชนะแล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะจากนั้นเราก็จะไปตีไข่ค่ะเราใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะ3ฟองค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะใส่ส่วนผสมทั้ง2อย่างลงในโถนะคะแล้วก็ตีด้วยความเร็วสูงโดยใช้เวลาประมาณ 7-8 นาทีนะคะให้ส่วนผสมมีความข้นนะคะแล้วก็มีสีขาวประมาณนี้ค่ะเมื่อมีความข้นแล้วก็ขาวแบบนี้นะคะพอตีไข่กับน้ำตาลข้นขาวดีแล้วเราก็จะเปิดความเร็วต่ำค่ะแล้วก็ทยอยใส่แป้งนะคะใส่แป้งไปทีละนิดค่ะจนหมดค่ะโดยใช้ความเร็วต่ำนะคะพอใส่แป้งครบหมดแล้วนะคะก็ให้เราปาดแป้งที่เกาะอยู่ด้านข้างลงมาค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะใช้ความเร็วต่ำตีต่อประมาณ1 นาทีค่ะเพื่อให้แป้งและส่วนผสมเข้ากันดีนะคะพอครบแล้วก็ให้เราปาดโถค่ะปาดส่วนผสมด้านข้างนะคะมาไว้ตรงกลางค่ะจากนั้นเราก็จะทยอยใส่น้ำมันพืชที่เราเตรียมไว้นะคะโดยเทให้เป็นสายลงไปในโถในระหว่างที่ใส่เราใช้ความเร็วต่ำนะคะพอใส่น้ำมันหมดแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นระดับปานกลางตีต่อ2 นาทีค่ะจะได้เนื้อประมาณนี้นะคะพอตีครบ2 นาทีแล้วเราก็จะใส่กล้วยที่เราบดไว้ค่ะค่อยๆใส่กล้วยที่เราบดไว้ทั้งหมดนะคะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ1 นาทีให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีประมาณนี้นะคะจะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรานำไปใส่พิมพ์เค้กค่ะวันนี้เราใส่เป็นถ้วยจีบนะคะใส่แต่ละถ้วยในปริมาณที่เกือบเต็มนะคะใส่จนครบทุกถ้วยเลยค่ะสูตรนี้จะได้ทั้งหมด16ถ้วยนะคะพอใส่ส่วนผสมครบทุกถ้วยแล้วเราก็จะมาตกแต่งด้านบนค่ะวันนี้ตกแต่งด้วยอัลมอนด์สไลด์และช็อกโกแลตชิพค่ะเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ตกแต่งตามนั้นนะคะอาจจะใส่เป็นลูกเกดก็ได้ค่ะหรือมะม่วงหิมพานต์หรืออาจจะเป็นถั่วก็แล้วแต่เราชอบนะคะแล้วเราก็จะนำไปเข้าอบค่ะเราจะใช้ไฟที่190องศานะคะทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 16-17 นาทีค่ะก็แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะอันนี้เค้กสุกออกมาแล้วนะคะใช้เวลาไปประมาณ17 นาทีค่ะไฟ190องศาวิธีเช็คสุกนะคะใช้ไม้สะอาดๆจิ้มลงไปค่ะถ้าไม่มีเศษเค้กติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะจากนั้นก็พักไว้บนตะแกรงให้เย็นนะคะมาดูเนื้อเค้กด้านในค่ะหลังจากที่เค้กเย็นแล้วนะคะนุ่มมากๆเลยค่ะหอมมากด้วยค่ะทุกคนเนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะแล้วก็ฉ่ำค่ะนุ่มจริงๆนะคะรับประกันความนุ่มเลยค่ะแล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยค่ะยิ่งพักทิ้งไว้1 คืนนะคะก็จะยิ่งมีความฉ่ำมากขึ้นค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กกล้วยหอมสูตรนุ่มฟูของเราทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ